วิธีการเปลี่ยนนามบัตรของสัตว์เลี้ยงทำตามนี้ได้เลยก่อนอื่นเราต้องทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบของ Hobby QR ซะก่อนเมื่อล็อกอินแล้วให้เลื่อนลงมาด้านล่างเลือกสัตว์เลี้ยงที่จะเปลี่ยนนามบัตรโดยการกดไปที่รูปของน้องเลื่อนลงมาจนถึงด้านล่างถึงตำแหน่งของนามบัตรสัตว์เลี้ยงในส่วนตรงนี้จะขึ้นเป็นนามบัตรสัตว์เลี้ยงอันเก่าของเรานะครับกดปุ่มเปลี่ยนการ์ดด้านบนบัตรระบบจะขึ้นให้เราทำการเลือกนามบัตรใหม่สามารถกดเพื่อเลือกนามบัตรและดูตัวอย่างของนามบัตรก่อนได้ทางเรามีแบบของนามบัตรให้เลือกมากมายเลยเมื่อเลือกนามบัตรได้แล้วกดบันทึกระบบก็จะขึ้นข้อความการแก้ไขข้อมูลสำเร็จทีนี้เราก็กลับไปเช็คอีกรอบนี่ไงนามบัตรของน้องถูกเปลี่ยนแล้วดูสิโซคิวมาก